เพราะอะไรดอกเบี้ยพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐถึงสูงขึ้นถ้าจีนเทขายพันธบัตรดอลลาร์สหรัฐก่อนที่เราจะมาคุยกันนะครับว่าทำไมก็ขอเพื่อนๆช่วยกดคนละ1 ไลค์และก็1 แชร์เพื่อแบ่งปันความรู้ให้คนอื่นแล้วอย่าลืม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นเพื่อนคุยกันให้ความรู้กันไปเรื่อยๆนะครับอย่างแรกเรามาคุยกันก่อนว่าทำไมสหรัฐต้องออกพันธบัตรรัฐบาลแล้วพันธบัตรนี้เปลี่ยนมือได้ไหม อย่างแรกนะครับรัฐบาลสหรัฐออกพันธบัตรทำไมคำตอบก็คือเพื่อกู้เงินมาชดเชยงบประมาณต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้จ่ายด้านโครงสร้างพื้นฐานการทหารหรือเรื่องอื่นๆก็ถือเป็นวิธีการระดมทุนของรัฐบาลอย่างหนึ่งพันธบัตรจึงเปรียบเสมือนเป็นตราสารหนี้ที่รัฐบาลสัญญาว่าจะจ่ายเงินคืนก็คือเงินต้นบวกดอกเบี้ย เปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆนะครับก็เหมือนเป็นบริษัทหนึ่งที่ต้องการระดมทุนเพิ่มเติมเพื่อใช้ในกิจการหรือนำไปลงทุนก็จะออกหุ้นกู้มาให้ผู้ที่ต้องการมาร่วมลงทุนนั่นเองนะครับแล้วก็พันธบัตรนี้เปลี่ยนมือได้ไหมก็สามารถเปลี่ยนได้ตลอดนะครับมันก็จะมีเป็นการเปลี่ยนมือก็จะผ่านตลาดรอง นักลงทุนสามารถซื้อขายพันธบัตรเก่ากันเองได้ก่อนที่พันธบัตรรัฐบาลนี้จะครบกำหนดไถ่ถอนซึ่งราคาซื้อขายในตลาดรองก็จะขึ้นลงตามอัตราดอกเบี้ยในตลาดณขนาดนั้นคราวนี้มาดูกันว่าทำไมเมื่อจีนเทขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐแล้วจะทำให้ดอกเบี้ยพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐพุ่งสูงขึ้นซึ่งเกิดจากสาเหตุดังนี้นะครับ อุปทานพันธบัตรจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เมื่อจีนขายพันธบัตรจำนวนมากในตลาดก็จะทำให้พันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐล้นตลาด ราคาพันธบัตรก็จะตกต่ำลงเพราะมีคนขายมากกว่าคนซื้อ เมื่อจีนซึ่งเป็นผู้ถือดอลลาร์รายใหญ่เทขายดอลลาร์หรือว่าพันธบัตรดอลลาร์นี้นะครับก็จะทำให้นักลงทุนต่างๆเกิดความกังวลการที่จีนเทขายดอลลาร์ส่งสัญญาณว่าไม่มั่นใจในเสถียรภาพทางการเงินของสหรัฐนักลงทุนทั่วโลกอาจจะขายพันธบัตรตามก็จะยิ่งทำให้ราคาลดลงไปอีกนะครับแล้วก็จะทำให้ดอกเบี้ยพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐเพิ่มสูงขึ้นอีก ดอกเบี้ยพันธบัตรรัฐบาลและราคาก็จะมีความสัมพันธ์กันดังนี้นะครับเมื่อราคาตกดอกเบี้ยก็จะขึ้นเพราะผู้ซื้อพันธบัตรใหม่จะต้องได้ผลตอบแทนสูงขึ้นเพื่อชดเชยความเสี่ยงและจูงใจให้ซื้อเปรียบเทียบได้กับบริษัทที่ต้องการออกหุ้นกู้ถ้าเครดิตเริ่มไม่ดีนะครับการจะออกหุ้นกู้ก็จะต้องให้ดอกเบี้ยที่สูงเพื่อให้ผู้ลงทุนรู้สึกคุ้มค่าที่จะเสี่ยงมากขึ้น สรุปถ้าจีนเทขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับราคาในตลาดก็จะตกลงแล้วก็ดอกเบี้ยพันธบัตรก็จะพุ่งสูงขึ้นสหรัฐเองก็จะเกิดความเสียหายในด้านต้นทุนหนี้เนื่องจากว่าก็จะต้องให้ดอกเบี้ยกับผู้ลงทุนมากขึ้นคราวนี้มาดูกันนะครับว่าจีนถือครองพันธบัตรและเงินดอลลาร์สหรัฐมากขนาดไหนถึงทำให้เกิดปัญหากับสหรัฐได้ จีนถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐและเงินดอลลาร์ในระดับที่มีอิทธิพลอย่างมากในตลาดการเงินของโลกก็จากข้อมูลนะครับเขาบอกว่าพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยจีนถือครองอยู่ประมาณ800,000ถึง900,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐโอ้โหเรียกว่าเป็นหนึ่งในเจ้าหนี้ที่รายใหญ่ที่สุดของสหรัฐก็ว่าได้นะครับ เรียกว่าเงินสำรองระหว่างประเทศของจีนเนี่ยจีนมีเงินสำรองรวมกว่า3.2ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับข้อมูลก็จากข้อมูลเขาบอกว่าอันนี้เป็นข้อมูลประมาณต้นปี2025นี้เลยนะครับในจำนวนในจำนวนเนี้ยเขาบอกว่ามีมากกว่า50-60%จะอยู่ในรูปของดอลลาร์สหรัฐที่เหลือก็จะเป็นเงินสกุลอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นยูโรเยนหรือว่าอาจจะเป็นทองคำ ถ้าจีนเทขายพันธบัตรใครได้รับผลกระทบบ้างอันแรกเลยก็นักลงทุนที่ถือพันธบัตรอยู่นะครับรวมถึงกองทุนต่างๆอาจจะเป็นธนาคารประเทศอื่นก็ได้2ตัวสหรัฐเองเพราะต้นทุนการกู้ยืมเงินสูงขึ้นเนื่องจากนักลงทุนขาดความเชื่อมั่นในพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐทำให้สหรัฐต้องเพิ่มดอกเบี้ยให้มากขึ้นเพื่อจูงใจให้นักลงทุนมาซื้อ
ถ้าดอกเบี้ยสูงรัฐบาลสหรัฐก็จะมีต้นทุนหนี้สูงขึ้นมากขึ้นด้วยตลาดการเงินของโลกก็อาจเกิดความผันผวนได้นะดอกเบี้ยที่บอกว่าจะขึ้นถ้ามีการเทขายจะมีผลกับพันธบัตรเก่าที่ออกแล้วแต่ยังไม่ครบกำหนดการถ่ายถอนหรือไม่นะครับถ้าดอกเบี้ยพันธบัตรใหม่สูงขึ้นพันธบัตรเก่าก็จะได้รับผลกระทบสมมุติเราถือพันธบัตรที่ให้ดอกเบี้ย 2% ต่อปีแต่ตอนนี้ตลาดออกพันธบัตรใหม่ดอกเบี้ย 4% ต่อปีนักลงทุนก็จะไม่อยากซื้อต่อจากเราเว้นแต่เราจะขายในราคาที่ถูกลงเพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่มันสมดุลกับดอกเบี้ยใหม่สรุปแล้วก็คือดอกเบี้ยใหม่สูงขึ้นราคาพันธบัตรเก่าก็ลดลงในตลาดนะครับราคาในตลาดก็จะลดลงใครที่ต้องการขายพันธบัตรก่อนครบกำหนดก็จะขาดทุนจากราคาแต่ถ้าถือจนครบยังไงก็ยังได้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยคืนเป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆก็เรียกว่าเรามาแชร์ความรู้สำหรับเพื่อนๆที่จะแชร์ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยครับขอบคุณครับ